นะครับ วันนี้มาแก้ข้อสอบครับ เรื่องสางยกครับ ให้หา 5 บวก 4i หาร 2 ลบ i โดยใช้สางยก วิธีทำ 5 บวก 4i หาร 2 ลบ i เท่ากับ 5 บวก 4i หาร 2 ลบ i หาร 2 บวก i 2 บวก i เท่ากับ 10 บวก 5i บวก 8i บวก 4i กำลังสอง ส่วน 2 กำลังสอง บวก 1 กำลังสอง เท่ากับ 6 บวก 13i ส่วน 5 เท่ากับ 1 ส่วน 5 คูณ 6 บวก 13i ครับ ขอบคุณครับ